ที่เป็นแบบแจกกรรมการแจกทีมงานที่ช่วยงานนะครับนี่แล้วก็พิเศษตัวนี้ฮะจะมีฝังเพชรนะครับจะมีแค่1 2 3หมายเลข1 2 3จะมีเพชรอยู่ฝังตะกุดเงินนะครับ